ในประเด็นนี้นะคะก็มีความคิดเห็นจากรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยนะคะซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับทางท็อปนิวส์นะคะบอกว่าจริงๆกรณีในข้อกฎหมายเนี่ยก็สามารถทำได้นะตามมาตรา 82 ในรัฐธรรมนูญเมื่อสสหรือสวไม่น้อยกว่า1 ใน 10เข้าชื่อต่อประธานสภาแล้วยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องข้อสงสัยในเรื่องคุณสมบัติต่างๆของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าเหมาะสมหรือไม่อาจารย์ยุทธพรก็บอกว่าไม่เหมาะสมเพราะสวชุดนี้คือสวรักษาการไม่ควรดำเนินการอะไรที่มันไม่จำเป็นเพราะว่าเรื่องคุณสมบัติเนี่ยก็มีการตรวจสอบในข้อกฎหมายอย่างดีอยู่แล้วนะคะส่วนประเด็นที่ว่าแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องหรือไม่นะคะท่านก็บอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยถือว่า50-50ว่าจะรับเรื่องหรือไม่ค่ะคือในแง่ข้อกฎหมายเขาก็ทำได้ครับตามมาตรา 82 ในรัฐธรรมนูญนะฮะเมื่อสสหรือสวนะครับไม่น้อยกว่า1 ใน 10นะฮะเข้าชื่อต่อประธานสภาที่ตนสังกัดนะครับก็คือในกรณีนี้ก็คือประธานวุฒิสภายื่นเรื่องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อมีข้อสงสัยในเรื่องคุณสมบัติต่างๆนะครับของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะจะเป็นสสสวด้วยกันนะครับหรือว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างๆนะครับคือทำได้ตามกฎหมายแต่ถามว่าเหมาะสมไหมผมคิดว่าไม่เหมาะสมนะฮะเพราะสวชุดนี้คือสวรักษาการนะครับไม่ควรที่จะไปดำเนินการอะไรในส่วนที่มันไม่ได้จำเป็นนะครับหน้าที่ที่สว250เนี่ยตอนนี้ที่คนเขาอยากเห็นคือว่าสว250อยู่มา5 ปีนะครับเขาทำอะไรมาบ้างนะการปฏิรูปประเทศนะซึ่งเป็นเป้าหมายนะครับของสวชุดนี้เขาได้ทำปฏิรูปประเทศไปถึงไหนผลเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่คนอยากจะรู้มากกว่าครับผมไม่เห็นว่ามีอะไรที่ไม่เหมาะสมนะเขาก็ทำถูกต้องตามระเบียบกฎหมายทุกอย่างนะครับมีการตรวจสอบประวัตินะอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับแนวโน้มที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องไว้นี่ก็50-50นะฮะก็ต้องดูว่าศาลจะเห็นว่าจะรับเรื่องหรือไม่นะครับถ้ารับก็ต้องดูต่อครับว่าศาลจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะถ้าศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ต้องมีผู้ปฏิบัติหน้าที่ท่านนายกซึ่งจริงๆโครงการตั้งรองนายกอะไรไว้อยู่แล้วครับก็แล้วก็อย่างที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะว่าจะมีการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวันพฤหัสบดีที่23 พฤษภาคมนี้ซึ่งก็จะต้องดูนะคะว่าวาระพิจารณาเนี่ยว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่และจะพิจารณาว่าต้องพักการทำหน้าที่ไว้ก่อนระหว่างพิจารณาคำร้องหรือไม่หากมีมติรับคำร้องไว้พิจารณานะคะเดี๋ยวรอติดตามกันต่อโดยวันนี้เองภาคประชาชนนัดหมายกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์พฤษภาคมปี 2553 นะคะแล้วก็มีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ไปด้วยนะคะมีนักกิจกรรมมีคนเสื้อแดงมีญาติผู้เสียชีวิตมาร่วมงานมีสสพรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปร่วมงานด้วยนะคะแล้วก็ยังมีนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะอดีตแกนนำนปช.นางพยาวอัคฮาตนะคะมารดาของนางสาวกมลเกตพยาบาลอาสาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีแหวนที่เป็นพยาบาลอาสาผู้อยู่ในเหตุการณ์นะคะเข้าร่วมงานค่ะขณะเดียวกันนะคะในช่วงบ่ายเองค่ะประชาชนนะคะชวนความยุติธรรม 2553 ก็ได้จัดชุมนุมกันพร้อมเปิดเวทีรำลึก 14 ปีเมษาพฤษภา 53 ที่แยกราชประสงค์ด้วยและในวันนี้ล่ะค่ะที่นายชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์นะคะโดยระบุค่ะว่าเหตุการณ์ในเดือนพฤษภาคมปี 53 ต้องเป็นบทเรียนอย่างน้อยๆ 2 เรื่องแรกคือในเหตุการณ์ปี 53 นั้นอีกหลายเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเกิดโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นและต้องยอมรับว่ามีการออกใบอนุญาตฆ่าประชาชนด้วยการกล่าวหาทำให้สังคมเข้าใจว่าประชาชนเป็นภัยต่อความมั่นคงจึงเป็นบทเรียนในสังคมไทยว่าผู้ที่มีอำนาจต้องเลิกที่จะทำให้ประชาชนเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติไม่เช่นนั้นความขัดแย้งในสังคมจะไม่จบไม่สิ้นประการที่2ก็คือปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมค่ะเฉพาะในกรณีปี 53 คดีที่ญาติผู้เสียชีวิตพยายามฟ้องร้องดำเนินคดีต่อผู้นำรัฐบาลณขณะนั้นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ยังติดเรื่องอยู่ที่ปปช.ด้วยค่ะนอกจากนี้ในคดีอาญาก็ยังมีปมปัญหาอยู่อีกค่ะ
ศาลฎีกาถูกไหมครับญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยเราเคยฟ้องตรงนะครับเคยฟ้องไปบ้างแล้วก็ปรากฏว่าฟ้องไปที่ศาลยุติธรรมศาลยุติธรรมก็บอกว่าต้องไปฟ้องที่ศาลทหารนะครับแล้วก็เลยมีการทดลองนะครับ2 รายไปฟ้องที่ศาลทหารก็อัยการศาลทหารก็ยกฟ้องซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีความไว้เชื่อมั่นในศาลทหารก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธรรมนูญศาลทหารนะครับเพื่อให้ในกรณีนี้รวมถึงกรณีทั่วๆไปด้วยที่ผู้กระทำผิดเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในยามสงครามก็ควรจะต้องถูกพิจารณาในศาลยุติธรรมเสมอเหมือนกับประชาชนทั่วไปกรรมาธิการทหารได้ตั้งอนุกรรมาธิการศึกษาการแก้กฎหมายนะครับเรื่องศาลทหารแล้วก็พบว่ามันไปติดเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญด้วยซึ่งหากจะต้องการให้แก้ธรรมนูญศาลทหารอย่างที่เราต้องการนะครับเพื่อสร้างความเป็นธรรมก็มีความจำเป็นต้องไปแก้รัฐธรรมนูญบางมาตราด้วย ในขณะที่นายวิโรจน์และคณะอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้เพิ่มเติมนะคะว่าตอนนี้คณะกรรมาธิการการทหารได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งแน่นอนแนวคิดก็คือต้องการที่จะแก้พรบธรรมนูญศาลทหารนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่าการจะนำตัวผู้ก่อเหตุมาขึ้นศาลพลเรือนหรือศาลยุติธรรมเนี่ยมันติดล็อกอยู่ที่รัฐธรรมนูญ2 มาตราก็คือมาตรา193ที่พูดถึงการบริหารจัดการและงบประมาณของศาลยุติธรรมและอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตรา199ที่ระบุชัดเจนว่าบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารต้องถูกดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมโดยศาลทหารเท่านั้นอันนี้เขาบอกว่าเป็นหลักใหญ่ใจความที่อยากจะแก้พรบธรรมนูญศาลทหารค่ะสเต็ปที่เราต้องทำก็คือการแก้พรบธรรมนูญศาลทหารในระดับแรกก่อนและขยับต่อไปด้วยการเสนอแก้รัฐธรรมนูญใน2 มาตราคือ193และ199และเราจะวนกลับมาแก้ไขพรบธรรมนูญศาลทหารอีกคำรบหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อให้ทหารที่บังอาจประหารประชาชนผู้เป็นเจ้าของกระสุนเจ้าของเงินและยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วยิงประชาชนก็ต้องถูกนำตัวนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนเชื่อว่าจะยุติธรรมอย่างแท้จริงนะครับก็เราก็จะดำเนินการในสมัยประชุมหน้าอย่างแน่นอนก็ฝากไปถึงพรรคการเมืองด้วยนะครับทุกพรรคว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เป็นการแก้ไข2 มาตราเพื่อความยุติธรรมของประชาชนอย่าตีประเด็นเป็นเรื่องของการเมืองและอยากให้เขารู้จักสำนึกบุญคุณของประชาชนที่คอยสนับสนุนพวกเขามาโดยตลอดตามต่อกันที่งานชาปนกิจร่างของบุ้งทะลุวังนะคะวันนี้เองบรรยากาศนะคะก็มีกลุ่มเพื่อนมีครอบครัวค่ะอยู่ที่วัดสุทธาโพธิ์นะคะมีใบปอที่เดินถือรูปหน้าศพเชิญลงศพออกจากศาลาวัดนะคะแล้วก็เดินวนรอบเมน3 รอบพี่สาวของบุ้งเองถือกระถางธูปค่ะแล้วก็มีนายนพสินนะคะสายน้ำมีแบบมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ